สวัสดีครับชาวไบค์เกอร์ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะเขียวขจีนะครับฝนฟ้ายังไม่มานะฮะมาในช่วงเมื่อคืนนี้แต่ช่วงเช้านี่แดดจะเปรี้ยงเลยนะครับขออภัยนะครับข้างหลังนะครับจะมีคนมาตัดหญ้านะฮะนาที่อยู่ติดกันไปเนี่ยจะรอให้เขาตัดเสร็จผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนไหนเดี๋ยวมันจะเนิ่นนานมันจะช้าไปนะก็เลยต้องรีบมาแล้วก็อาจจะมีเสียงพ่อกับแม่ของผมแทรกเข้ามานะครับด้านหลัง เหมือนดูละครกันอยู่ติดละครนะฮะติดหนังอินเดียแล้วก็ดูไปก็เถียงกันไปเถียงกันมานะฮะใครเชียร์ตัวร้ายใครเชียร์ฝั่งนางเอกนะเท่าที่จับใจความได้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของโยฮันซาโก้นะครับนักแข่งที่กลายเป็นจำเลยของสังคมโซเชียลไปเรียบร้อยนะฮะเป็นจำเลยสังคมโซเชียลในเรื่องอะไรบ้างเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะพอทราบกันดีนะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในสนามช้างบุรีรัมย์ที่บ้านเราเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับทุกคนได้เห็นนะครับว่าซาโก้นั้นเป็นนักแข่งที่มีเรดเพจนิ่งมากครับเป็นนักแข่งอีกหนึ่งคนนะในยุคนี้ครับที่ขับยางเปียกนะครับยางฝนเนี่ยได้ดีจริงๆอาจจะเพราะว่าคาแรคเตอร์ส่วนตัวของเขาเป็นแบบนั้นด้วยในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ารถมันเข้าทางนะครับทีมงานเซตรถมาได้ลงตัวแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะหลอมรวมกันเลยทำให้เรดเพจเข้ามาเหนือกว่า 4-5 คนในที่อยู่เหนือเขาในก่อนที่เขาจะแบบว่าเร่งขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเอาเรดเพจของซาโก้ไปเปรียบเทียบกับมาร์คมาร์เกสให้กินขาดเลยนะฮะก็ไม่แปลกใจนะครับที่มาร์คจะโดนซาโก้เนี่ยนะครับเรียกว่ากินนิ่มๆเลยนะฮะอัตราเร่งก็ดีกว่าในรถนะครับแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านักแข่งแต่ละคนก็จะมีความถนัดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะกลัวบางคนอาจจะแบบว่าใส่ได้เต็มเหนียวเลยนะฮะซาโก้อาจจะเป็นประเภทหลังครับเอาเรดเพจไปเปรียบเทียบกับ2ดูคาติที่อยู่ข้างหน้าเขาตอนนั้นอย่างฟรานเชสโกบัญญาญ่าก็กินขาดเลยครับเอาไปเทียบกับแม้กระทั่งแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็ยังคงกินขาดอยู่หรือแม้กระทั่งผู้ชนะอย่างมิเกลโอลิเวล่าก็ตามนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ดราม่าก็มันมาจากข่าวลือที่มาจากในฝรั่งเศสบ้านเกิดของเขาครับก็คือสื่อเนี่ยไปให้ย้ำนะครับว่ามันเป็นข่าวลือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับตามวิจารณญาณของแต่ละท่านกันข่าวลือเขาบอกว่าซาโก้เนี่ยไปเปิดเผยนะครับว่าได้รับคำสั่งมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในดูคาติว่าห้ามขึ้นหน้าเปกโก้เด็ดขาดแต่จะมีกรณีเดียวที่ขึ้นได้ก็คือต่อสู้เพื่อชัยชนะถ้าคุณขึ้นไปแล้วคุณไม่ชนะเนี่ยไม่ได้ฮะคุณขึ้นไม่ได้ดังนั้นทุกคนได้เห็นในสถานการณ์จริงใช่ไหมครับว่าขึ้นไปในระยะเวลาท้ายๆนะครับแค่ไม่กี่รอบเนี่ยในตอนนั้นต่อให้ขึ้นต่อให้ขึ้นเปโก้ไปได้ก็จะอยู่อันดับที่3ทีนี้ก็ต้องเหลืออีก2คันที่ต้องแซงก็คือแจ็คกับโอลิเวล่าในตอนนั้นมันก็ไม่ได้ว่าไกลกันในระหว่าง1 2 3เนี่ยนะครับมันไม่ได้ไกลกันเอาง่ายๆว่าเปโก้เขาไม่ต้องการที่จะขึ้นไปต่อสู้กับใครอยู่แล้วเขาก็พอใจในอันดับที่3ของเขาในตรงนั้นพยายามที่จะรักษานะครับความเร็วของตัวเองให้คงที่ที่สุดแต่ในขณะที่2คนที่อยู่ข้างหน้าโอลิเวล่ากับแจ็คอันนั้นคือไม่ยอมกันครับแจ็คก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะทวงเอาตำแหน่งที่1คืนในขณะที่โอลิเวล่าก็หนีสุดชีวิตอยู่เหมือนกันแต่ซาโก้เนี่ยโผล่มาด้วยเรดเพจตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยอันนี้มันก็คือความจริงฮะคือเรื่องจริงแต่ไอ้ส่วนที่แบบว่าได้รับคำสั่งมาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่จริงหรือเปล่าอันนั้นก็คือเนี่ยฮะถึงขีดเส้นใต้ว่าวิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละมุมมองแต่จะมองกันเข้าไปนะครับนะแต่ที่ 100% ไม่ต้องไปสืบสาวเราเรื่องมากก็คือนี่นะตัวเลขเรดเพจที่ออกมานะครับว่าซาโก้นั้นเร็วมากๆทีนี้การที่ขึ้นมาในแบบนี้แล้วต่อท่ามันจะเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์2ต่อเลยครับถ้าสมมุติว่าเรื่องของการได้รับคำสั่งบางสิ่งบางอย่างมาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ในดูคาติเนี่ยมันจะได้ประโยชน์2อย่างแรกเลยก็คือเขาจะทำให้เปโก้เนี่ยมีคะแนนที่เรียกว่าตามหลังแฟบ2แต้มแต่ถ้าโดนเข้าไปมันจะกลายเป็นตามหลัง4แต้ม5แต้มไปนู่นนะฮะหรืออาจจะเลวร้ายกว่านั้นก็คืออาจจะโดนมาร์คมาร์เก็ตยังไงหรือเปล่านี่ก็คือประเด็นแรกนะครับ
ประเด็นที่2ก็คือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นเหมือนเป็นไส้แซนด์วิชระหว่างเปโก้กับมาร์คมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะก็เหมือนเป็นการบล็อกเป็นการบังมาร์คไว้คือมาร์คจะขึ้นได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยก็คือปลอดภัยไว้ก่อนอย่างน้อยก็คือไม่โดนมาร์คขึ้นมากดดันนั่นก็คืออาจจะเป็นผลพลอยได้2เรื่องนะครับจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับซาโก้นะฮะทีนี้เดี๋ยววิเคราะห์ประเด็นแรกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ไม่ขึ้นเนี่ยแล้วได้ไปห่างแค่2แต้มเนี่ยนี่ถือว่าสำคัญครับสำคัญมากบางท่านบอกว่าไม่ใช่แล้วนะฮะทุกคนจำสนามที่ผ่านมาได้ไหมครับฟรานเชสโกบัญญาญ่านั้นเขาไปพลาดพลั้งที่โมเตงิก็คือพยายามจะแซงควาตาราโรในโค้งที่มันอาจจะไม่เหมาะสมที่จะแซงเท่าไหร่นักแซงโดยการที่เสี่ยงกับการที่จะเบรกไม่ได้ตามที่มันจุดที่มันพอเหมาะแล้วมันก็พลาดพลั้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะเปโก้บอกว่ามันจะต้องทำครับก็คือ1แต้มมันเป็นจุดเปลี่ยนได้1แต้มมันสำคัญมากๆนั่นหมายความว่าในขนาด1แต้มนะครับนี่คือ2แต้มนะฮะดังนั้นก็ถือว่าเท่าไหร่ก็คือมันจะต้องเอาความได้เปรียบไม่ได้เพราะนี่มันคือหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วไงหรือแค่3สนามนะครับทุกคนที่จะตัดสินแชมป์โลกกันไปเนี่ยถ้าคุณไปประมาทเนี่ยแม้แต่แต้มเดียวเนี่ยก็พลิกชะตากรรมได้เลยนะนะฮะทีนี้พอมาตรงนี้ก็คือมันก็โอเคละนะฮะถ้าจะแซงขึ้นไปแล้วเปโก้ก็มีคะแนนจากควรจะตาม2อยู่เนี่ยกลายเป็นตาม4ตาม5เนี่ยมันไม่ดีแน่ๆนะครับนั่นก็คือเป็นประโยชน์ตรงนั้นชัดเจนแล้วเรื่องที่2ก็คือมาร์คมาเกสเนี่ยพยายามที่จะขึ้นเปโก้หลายครั้งก็พยายามที่จะกดดันขึ้นมาสุดท้ายเปโก้ก็หนีไปได้หรือมาร์คอาจจะแผ่วลงยังไงไม่ทราบครับแล้วก็พยายามที่จะขึ้นมาอีกก่อนที่ซาโก้จะเข้ามาเป็นไส้แซนด์วิชกลางดังนั้นสถานการณ์มันก็ไม่ชัวร์นะครับเรายังไม่ทราบว่ามาร์คจะทำอะไรได้แค่ไหนจะขึ้นไปจี้กดดันเปโก้ได้อีกครั้งไหมหรือจะปล่อยไปแต่ดังนั้นการที่ได้ซาโก้เข้ามาในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเรียกว่าปลอดภัยคือทำออกมาปุ๊บการกระทำเดียวได้แง่บวกต่อทีม2ทางเลยนะครับนะอีกทางหนึ่งก็คือเซฟคะแนนให้ได้ก็คือบวกส่วนต่างคะแนนไปได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเซฟเรื่องของมาร์เก็ตนะครับว่าถ้าขึ้นมากดดันมันเป็นย่อมเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ๆล่ะใช่ไหมเดี๋ยวก็อะไรจะพลาดพลั้งอะไรอย่าลืมนะครับว่าเปโก้เองเคยเรียกว่าได้ลุ้นแชมป์โลกมากๆครับแต่ก็หมดลุ้นเพราะว่าเจอมาร์คมาร์เก็ตตามนี่แหละแล้วก็กดดันไปนะฮะพลาดล้มไปเลยทำให้ยกแชมป์ให้กับควาตาราโรไปอย่างน่าเสียดายมากๆครับในปีที่แล้วดังนั้นดูคาติเองก็คงวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างทุกช่องทางครับว่าอะไรมันเป็นภัยที่จะมาเยือนพวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล็กจะเป็นใหญ่ขนาดไหนก็ตามมันจะต้องเซฟจะต้องเรียกว่าจัดการให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนทีนี้เป็นจำเลยของสังคมเนี่ยสังคมโซเชียลเนี่ยนะบ้านเราผมไม่ทราบนะครับว่าเขาเล่นประเด็นนี้กันหนักเท่าไหร่เพราะผมเองก็ไม่ได้ว่าไปติดตามเพจไหนไปอยู่กลุ่มไหนเลยนะครับไม่ทราบจริงๆแต่ที่บอกว่าเป็นดราม่าเยอะเพราะว่าในต่างประเทศไงถ้าต่างประเทศมันหนักขนาดนั้นไม่ต้องสื่อมาที่บ้านเรานี่น่าจะมหาศาลพอสมควรครับต่างประเทศนี่โอ้โหเล่นกันหนักหน่วงรุนแรงผมว่าหลายๆคนทราบดีนะครับหลายคนเข้าไปอ่านไปเจออย่างนี้ใช่ไหมก็บอกว่าที่ทำผลงานถ้าเหมือนถ้าเป็นนักมวยเนี่ยก็คล้ายๆว่าล้มมวยอย่างเงี้ยไม่ชกไม่สมศักดิ์ศรีอะไรอย่างงี้ไงเขาจะเล่นกันประมาณนั้นนะฮะประเด็นนะครับผมก็ขอบอกกับบางคนไว้ก่อนนะครับเผื่อที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะมาเตือนผมมันจะด้วยความหวังดีไม่หวังดียังไงไม่ทราบแต่ว่าผมมาหากินกับประเด็นนู้นหวังการตลาดอะไรบ้าบอคอแตกเกินไปนะฮะเขาพูดกันทั้งโลกผมทำรายการตรงนี้ผมก็ต้องเอามาพูดที่ไม่พูดเนี่ยถึงจะบ้าบอจริงๆถูกไหมฮะดังนั้นก็เขาบอกว่าถ้าเป็นนักมวยก็ชกแบบไม่สมศักดิ์ศรีครับเป็นประมาณนั้นก็เลยโดนถล่มเละไงนั่นก็คือในอีกฝั่งหนึ่งแต่แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหรียญมันเป็น2ด้านเสมอครับในเมื่อมีคนที่ไม่ชอบมีคนที่โจมตีว่าเจตนาไม่แซงเปโก้เจตนาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนที่เห็นอกเห็นใจด้วยเหมือนกันนะครับมันเป็นปกตินะครับไม่ว่าจะบ้านเราไม่ว่าจะต่างประเทศทั้งโลกก็จะเป็นแบบนี้แหละมีขาวก็ต้องมีดำเสมอนะครับมีแดงก็ต้องมีน้ำเงินตรงกันข้ามกันทีนี้
ถ้าฝั่งที่บอกว่าโอเคแหละนะแข่งขันกันไม่สมศักดิ์ศรีอาจจะมองว่ามันก็ออเดอร์ชัดๆแล้วเขาก็จะยกเหตุการณ์ที่ทางทีมบอสของทางดูคาติเนี่ยทุกคนนะครับเดินเข้าไปในพิทการาจของซาโก้นะฮะในพิทบล็อกของทีมงานเนี่ยนะครับเข้าไปยังพราแม็กแล้วก็เข้าไปสวมกอดไปตบไปอะไรแล้วจะมีสีหน้าของทั้งครูชีฟเองทั้งอะไรต่างๆนะครับที่ใส่แว่นแต่อย่างเงี้ยแบบนะฮะก็สีหน้าแยงๆอ่ะเหมือนประมาณไม่ดีใจไม่อะไรทำนองนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นประเด็นก่อกันมานั่นก็คือมุมมองของคนที่มองว่าเล่นทีมออเดอร์ไงฮะมุมมองของคนที่จะไปถล่มซาโก้ไงฮะก็เห็นหน้าแยงๆเองรู้สึกผมจะแคปรูปทันอยู่มั้งเดี๋ยวผมไปดูก่อนถ้าทันเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับก็แต่ถ้าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะประเด็นที่คนที่จะเข้าใจซาโก้ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าซาโก้นั้นเป็นนักแข่งที่จะบอกว่าดูคาติเนี่ยช่วยชีวิตเอาไว้นะฮะอันนี้อาจจะพูดแบบว่าเวอร์วังเกินไปไหมรู้สึกว่าเครื่องตัดหญ้าจะดังหนักขึ้นมาแล้วนะขออภัยจริงๆนะครับทุกคนผมไม่อาจจะหยุดการอัดคลิปได้นะครับนะก็ตัดอยู่ตรงใกล้ๆนี่เองก็อย่างนี้ฮะทำไมถึงบอกว่าดูคาติไปช่วยชีวิตซาโก้ไว้ย้อนไปในปี 2019 ซาโก้ขึ้นไปทีมโรงงาน KTM ในขณะนั้นเขาก็หวังนะครับว่าออกจาก Yamaha Tech 3 ไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในทีมโรงงานทีมใหญ่ KTM ก็เป็นทีมที่มีทุนหนานะครับแต่หน้าตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างกันครับสถานการณ์นะฮะ KTM ไม่มีโอกาสที่จะมาต่อสู้เพื่อหัวแถวแบบนี้เอาง่ายๆว่าติดท็อป 10 ได้ก็บุญละแต่ซาโก้ไปก็จะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถปรับเนื้อปรับตัวกับ RC16 ที่ผมมองว่ามันมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรในตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหากับทีมอาจจะมีปัญหากับผู้บริหารนะครับสุดท้ายเจอลอยแพก็แข่งขันกันผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นเองลอยแพเลยฮะพิทเบเกอร์ไม่เอาครับแล้วก็มีคำต่อว่าต่างๆนานานะครับว่าซาโก้เป็นนักแข่งที่น้ำเต็มแก้วเป็นนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดสารเพไปหมดตรงจุดนี้หลายคนเห็นใจครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับว่ารู้สึกว่าเห็นใจซาโก้อยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายก็คือปล่อยลอยแพไปแล้วก็ไปเป็นมือปืนรับจ้างฮะไปรับงานให้กับ Honda ครับก็ยังดีนะฮะ Honda ก็ตอนนั้นเหมือนนาคากามิบาดเจ็บใช่ไหมผ่าตัดยาวก็เลยเอาไปลงแข่งแทนนาคากามิแล้วก็จนรอดนะครับเดชบุญนะฮะนี่แหละฮะมันเกิดประเด็นระหว่างดูคาติกับซาโก้นะครับก็คือดูคาติเนี่ยถึงขั้นว่าเซ็นสัญญาให้ซาโก้เลยนะขึ้นตรงกับทีมโรงงานนะครับแต่ดูคาติจะจับไปไว้ที่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบาโลเซียเบติก็เอาซาโก้เข้ามาแล้วก็ส่งไปในทีมอัลเวนเทียในตอนนั้นนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นทีมของพ่อหมอนะทุกวันนี้แหละนะฮะเปลี่ยนมาเป็น VR46 แล้วเนี่ยพ่อหมอไปเทคเอานะฮะก็ซาโก้ก็อยู่ในตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปสร้างเซอร์ไพรส์ไงไปอยู่แถวหน้าได้นะครับมีบางสนามนะครับที่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่วันซ้อมนะครับนั่นก็คือเป็นปรากฏการณ์เลยนะที่ทีมนี้ไม่เคยมีทั้งที่มันมีนักแข่งคู่บุญของทีมนะฮะติโต้ราบัตเนี่ยอยู่มายั่งยืนยาวนานเนี่ยแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จได้โยฮันซาโก้ไปแป๊บเดียวแค่นั้นไม่กี่สนามแล้วครับโชว์เทพเลยดูคาติก็ปลื้มปิ่มใหญ่สิฮะก็เรียกว่าดันขึ้นมาเลยนะครับดันขึ้นมาในทีมพราแม็กนะครับดันขึ้นมาคู่กับฮอยมาตินในพราแม็กก็ถือว่าเป็นทีมรองแม้ว่าซาโก้จะไม่มีวาสนาได้ขึ้นไปในทีมโรงงานจะเพราะอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ตามเนี่ยแต่เขาก็ได้รับการซัพพอร์ตที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นนักแข่งคนสำคัญที่ดูคาติจะขาดไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นเลยนะฮะซาโก้เนี่ยนะนี่ไงฮะมันก็เลยมีตรงนี้กันอยู่ดังนั้นจะบอกว่าถ้าซาโก้จะทำเพื่อทีมมันก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ถูกไหมฮะถ้าจะมองมุมนี้ก็ถูกต้องนะครับแล้วก็ชีวิตของซาโก้ส่วนตัวเท่าที่ทราบมานะฮะเส้นทางการใช้ชีวิตของเขาที่ฝรั่งเศสบ้านเกิดมันก็ไม่ได้ว่าอาจจะสวยหรูดีงามเหมือนกับนักแข่งหลายๆคนนะฮะเขาเองก็ต้องมีภาระหน้าที่จะต้องความรับผิดชอบนะครับนอกเหนือจากหน้าที่ในสนามแข่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอะไรต่างๆนะครับที่จะต้องดูแลที่จะต้องบริหารจัดสรรในตรงนั้นเนี่ยดังนั้นการที่เรียกว่าได้รับการสนับสนุนนะครับดูคาติจ้างมาในแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่มันดีงามแล้วอยู่ๆจะให้เข้าไปหักดูคาติเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเราอาจจะมองว่าพี่ปุ้ยทำไมเนี่ยบาซินี่ถึงไม่น่ารักเหมือนซาโก้เลยล่ะถ้าในมุมมองของแฟนดูคาตินะ
เนี่ยอาจจะเป็นนักแข่งที่อายุยังไม่เยอะนะครับเป็นนักแข่งที่อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นนักแข่งที่มองว่าต่อให้ดูคติยังไงหรือยังไงแล้วแต่ในอนาคตยังไม่กังวลแต่ซาโก้เป็นนักแข่งในเขาเรียกว่าวัย30แล้วเนี่ยก็คือมากแล้วครับมากแล้วดังนั้นก็คือการที่จะต้องยืนหยัดอยู่ในวงการให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอาใจนายหน่อยเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดแล้วที่เขาควรจะทำเอาง่ายๆว่าเขาก็อาจจะได้ใจ FC ของดูคาติไปเต็มๆหรือได้ใจของคนที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของทีมออเดอร์ใช่ไหมครับคือมันจะมีไม่มียังไงก็แล้วแต่เนี่ยในเมื่อกติกาเขียนบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าคุณจะทำหรือไม่ทำก็ไม่ผิดเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่มองมุมนี้ก็คงจะแบบว่าโอเคนะครับมีความเห็นใจในซาโก้นะฮะจะไปให้เขาขับแบบอินดี้จะไปหวังแซงกระจายนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่นี่เลยฮะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงที่ว่าไอ้คำสั่งที่มาเนี่ยมันจริงแค่ไหนทุกคนว่าจริงไหมฮะผมเองจะบอกว่าเชื่อ100%มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่มันมีในวงเล็บมาเนี่ยนี่แหละผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยมันต้องมีบ้างแหละฮะไอ้คำว่าในวงเล็บหมายความว่าคุณจะแซงเปโก้ได้ต่อเมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะใช่ฮะถ้าเรามองไปถึงคำพูดของเปาโลเซียเบตินะครับคนที่เป็นบอสของทางดูคาติในแกก็เคยบอกว่าก็ไม่ขัดขวางนะครับว่าถ้านักแข่งมีโอกาสที่จะชนะเนี่ยไม่ขัดขวางแต่แน่นอนว่าพอจังหวะหัวเรี่ยวหัวต่อในแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องเห็นใจต้องเข้าใจดูคาติอย่างที่ผมบอกไปครับว่าโอเคแหละนะคือจะมองมุมไหนอย่างไรก็แล้วแต่มันประมาทไม่ได้ฮะที่ผมอธิบายไปแหละจะแต้มเดียวก็ตามแม้จะครึ่งคะแนนก็ตามครึ่งแต้มเหมือนโมโตทูก็ตามเนี่ยมันประมาทไม่ได้จริงจริงอยู่ครับว่าเปโก้นั้นโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกนั้นสูงกว่าฟาบิโอแล้วในตอนนี้เพราะว่าต่อให้คะแนนเท่ากันจริงๆเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นแชมป์โลกในทันทีเพราะว่าเขาชนะจำนวนสนามนี่มากกว่าฟาบิโอครับแต่นั่นแหละฮะคือมันยังมีอยู่2แต้มไงที่เป็นชนะติดหลังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันยังมีอยู่2แต้มคืออะไรที่มันยังไม่ชัวร์นะครับอะไรที่มันเป็นช่องโหว่เล็กๆน้อยๆมันต้องกลบต้องปิดให้หมดถ้ามองในแง่ของการบริหารมองในแง่ของมองวงกว้างการทำทีมก็ใช่ฮะมันก็คงจะต้องเป็นไปในแบบนั้นก็ไม่แน่ใจนะฮะแฟนๆบ้านเราเป็นไงฮะเล่าให้ฟังกันหน่อยว่าซาโก้เนี่ยโดนทัวร์ลงเยอะไหมก็คงจะเหมือนต่างประเทศเลยมั้งฮะต่างประเทศก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งคนที่ทัวร์ลงถล่มซาโก้ยับถล่มดูคาติยับก็มีเหมือนเดิมคนที่รู้สึกเห็นใจซาโก้มากๆอาจจะไม่ได้เห็นใจดูคาติแต่เห็นใจนักแข่งว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ในตรงนี้เนี่ยคุณให้เขาทำยังไงล่ะใช่ไหมนะครับอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะการใช้ชีวิตในฝรั่งเศสเนี่ยถ้าไม่รวยจริงเนี่ยอยู่ยากนะ ค่าภาษีนี่แพงมากนะครับค่าครองชีพอะไรต่างๆนะก็ไม่แปลกใจนะนักแข่งหลายๆคนก็พยายามที่จะยังไงล่ะไม่หมายถึงว่าไปอยู่ที่อื่นอะไรก็ว่ากันไปดังนั้นก็นี่ครับมันมองแล้วแต่เราจะเลือกมองนะครับแต่ผมส่วนหนึ่งนะฮะจะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงไม่ทราบแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านไปเนี่ยแต่ผมก็เชื่อว่าซาโก้ไม่ว่าจะทำเพื่อใครแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ทำเต็มที่หน้าที่ของเขาทำเต็มที่อยู่แล้วในตรงนั้นนะครับพวกเราเองนะครับนะจะปลื้มบ้างไม่ปลื้มบ้างก็เบากันได้แต่ผมมั่นใจว่า 90% ขึ้นไปในที่นี่ทุกคนไม่มีอะไรมากมายนะฮะไม่มีนะครับคืออาจจะมีก็แซวจิกๆขัดกันบ้างนิดหน่อยแต่ถ้ามันจะเลยเถิดมันจะอะไรเกินไปเนี่ยผมก็คงจะไม่ปล่อยไว้อย่างคลิปไม่ใช่สนามที่แล้วเนี่ยมีคนไปผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครบ้างนะฮะแต่ผมไม่เตือนให้เสียเวลาหรอกเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไปเถียงไปต่อล้อต่อเถียงอยู่แต่ทุกวันนี้ผมไม่แล้วฮะถ้าผมไม่พอใจผมก็บล็อกแบนไปเลยอย่างหลายคนไปด่าเปโก้ไปบูลลี่เปโก้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอีกไงพอมาในคลิปเมื่อวานหรือแม้จะกระทั่งคลิปนี้ก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เตือนเอาไว้นะครับสำหรับแฟนๆอาจจะแบบว่าตัวยงไม่ทราบนะครับจะจัดหนักจัดเต็มกันเหลือเกินส่วนมากจะเป็นแฟนขาจรนะครับที่หลงเข้ามาหลุดเข้ามาแล้วไม่ทราบเจตนารมณ์ของเจ้าของช่องเจ้าของรายการอย่างผมเนี่ยว่าต้องการอะไรผมทราบดีครับถ้ายิ่งเป็นดราม่าคนด่ากันเยอะมันเป็นผลดีกับผมคลิปนั้นก็จะเข้าไปสู่เขาเรียกว่าฟีดข่าวของ YouTube ได้รับเป็นคลิปแนะนำมีคนมาดูเยอะ
พอมีคนดูเยอะก็โอเคนะครับผมก็จะได้ค่าโฆษณาได้อะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมเข้าใจดีหมดเลยฮะหลักการทำแต่มันอยู่ที่ผมจะทำหรือเปล่านั่นเองแต่ผมก็เลือกที่จะไม่เอาแนวทางนั้นนะฮะก็จะเป็นช่องโลกสวยช่องที่หลายๆคนแอบหมั่นไส้อยู่เหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสนะฮะนะจะหมั่นไส้ผมก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่า YouTube เขาปิดกั้นไม่ให้มามองเห็นนะครับว่ามียอดถูกใจเท่าไหร่ไม่ยอดไม่ถูกใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นก็คือไม่เป็นไรนะครับนะก็เอาต้อนรับเฉพาะคนที่มาในแนวทางเดียวกันก็ตามวันนี้ผมคงจะต้องอัดคลิปทิ้งไว้หลายๆคลิปอยู่นะครับบทความอะไรต่างๆผมยังไม่มีเวลาเขียนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะพาพ่อไปโรงพยาบาลนะครับก็ได้เวลาตรวจนะฮะหลังจากที่พ่อผมไปผ่าตัดเมื่อปีที่แล้วนั่นนะครับก็ดูแลมานะครับก็แกก็แข็งแรงปกติหลายท่านก็น่าจะเห็นในบางคลิปนะฮะแกแต่ก็ไปตามนัดนะครับไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมีอะไรผิดพลาดมีอะไรจะต้องแก้ไขยังไงหรือเปล่าคงจะต้องไปแต่เช้าเลยนะครับคิดว่าประมาณสักตี 5น่าจะออกจากนี่นะครับไปโรงพยาบาลที่ชุมแพนู่นเนาะดินฟ้าอากาศมันหนักอยู่เหมือนกันนะครับบ้านผมที่ขอนแก่นเนี่ยฝนตกมาหนักในเมื่อคืนจนถึงเช้าเลยแต่ตรงที่ผมอยู่จริงๆเนี่ยอาจจะยังแดดเปรี้ยงๆอยู่นะฮะดังนั้นก็จะเป็นฝนสุดท้ายหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนนะดูแลตัวเองดูแลทรัพย์สินมีค่ากันให้ดีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอคลิปต่อๆไปกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ